Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 16 na tayo. Ito na nga ho ang huling tatlong episode natin sa patuloy natin na pagtutok. Dito lang yan sa kwento ni Kim at ni Sun. Dito lang yan sa Oh My Sunshine Night. Kung maalala nga natin ay nagpangita na nga silang dalawa. Pero syempre dahil nga sa memory problems, 'di ba? Napagkamalan siyang trespasser. Kung saan nga ho kasi kung maalala nga natin, di ba nagsimula na nga yung tinatawag na partial memory loss. Yun yung nagiging simula nga di ba? Pero ito nga dahil kung maalala nga natin sa episode na Red Shoe, napanaginipan nga kasi ni Sun at lalong na parang isang nightmare at lalo nga na nagpaalala at nagpabalik sa alaala ni Sun ang Red Shoe na ito. Pero ito na. Ano ang mangyayari ngayon sa episode number 16 na pinamagatang Music Heals the Wounds in 3, 2, and 1. Let's play. มันมีอะไรอยู่บนนั้นกันนะขอบใจนายเท้ายักษ์ที่ทำให้ฉันนอนฝันดีนี่คงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้ผมขอโทษนะครับพ่อคิมจริงๆด้วยคุณคือใครครับคิมเขาความจำเสื่อมแล้วพี่ก็หวังว่าการมาของเพื่อนจะช่วยให้คนหนูกลับมาเป็นคนเดิมคิม Uh-oh. พวกคุณมาที่นี่ได้ยังไงครับก็ฮัลโหลคิมฉันนี่พี่พายุเองนะพี่พายุพี่พายุครับคิมเป็นไงบ้างครับคือพวกเราติดต่อคิมไม่ได้เลยนั่นสิคะคิมอยู่ที่ไหนแล้วคะฉันฝากบอกทุกคนทีนะว่าคุณคิมปลอดภัยดีพี่พายุบอกว่าคิมปลอดภัยดีฉันเปิดสปีกเกอร์โฟนให้พี่หน่อยสิได้ครับพี่อยากให้ซันและเพื่อนที่รักคิมทุกคนมาหาคิมที่นี่ที่ไหนครับพี่พายุที่เชียงรายแหละพวกเราก็เลยมาหาแลนที่นี่ได้คิมได้เป็นไงบ้างผมไม่เป็นไรครับแต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับผมไม่สะดวกใจให้ทุกคนอยู่ที่นี่Yun lang. And hope makapagpaliwanag si ทุกคนเอาของไปเก็บที่ห้องก่อนเถอะวิวเดินทางกลับตอนนี้ไม่น่าจะสะดวกนะครับคุณคิมไว้ค่อยว่ากันดีกว่าครับไปทุกคนช่วยเหลือตัวเองนะที่นี่ไม่มีคนหยิบของเลยไปคนนี้เดี๋ยวทุกคนเอาของไปเก็บที่ห้องแล้วไปเจอกันที่ห้องอาหารนะเดี๋ยวพี่พายุเนี่ยเขาจะพาไปดูสถานที่รอบๆวิลล่าน่ะใช่มีของต้องดูเยอะแยะเลยอย่าลืมนะทุกคนเลยนะไปเร็วไปเก็บของกันก่อนดีกว่าอะไรวะรีบไปไหนวะเนี่ย
Siyempre nagugulat siya sa mga nangyayari, 'di ba? Alam nyo kasi magiging malaking challenge ito yung pagbalik ng alaala eh, 'di ba? Paano magiging challenging ito? Number one, yung partial memory loss can't help eh, 'di ba? But to make it worse. Pero ang tanong paano maibabalik 'yun, 'di ba? Yung mga nasa paligid niya, 'di ba? So, ito na. Tama, Toy. Parang nasa PBB house lang, no? Parang nasa Big Brother house lang sa hirap nitong sa hirap ng pagkakaroon ng signals, 'di ba?มันมีอะไรเหรอข้างบนนั้นนะเราซันนะ เราพอจำได้เอาคิม รู้หมาบ้านเขาเนี่ย ไม่รู้จักเจ้าของบ้านนะมันใช้ได้เหรอ Nung sinabi niya, I remember, what? Naalala ตก na ลง niya? บอกได้ไหม 'Di ba? มันมีอะไรเหรอข้างบนนั้นนะ สัญญา เราคิดว่ามันคือสัญญา สัญญา Ito กับ ba ใคร yung promise nung สัญญาอะไร yung sanang parang nakabook siya ng Feb แต่บอกได้ไหม 14, 3 years ago? ไม่รู้อ่ะถึงรู้ ก็ไม่บอกหรอกอย่างนั้นมันจะเรียกว่าสัญญาเหรอ จริงไหม Mm. นายรู้จักพี่พายุได้ไงอะ ก็คงจะเป็นความคุ้นเคยจากพี่ชายมั้ง พี่เลนน่ะเหรอ นายรู้จักด้วยเหรอ ในมหาลัยนี้เนี่ย ใครบ้างจะไม่รู้จักวสันต์กันกุล แล้วนายรู้จักคิมหันกันกุลไหม พีนิเปอร์ใครบ้างจะไม่รู้จัก ดูเหมือนคนละขั้วเลยนะ ดูเหมือนน่าจะเริ่มจำได้จากอดีตจากไกลๆก่อนนะ คนที่เคยมีเรื่องราว มีความสัมพันธ์กัน แล้วเราสองคน มีเรื่องราวความสัมพันธ์ไหม Naku, mukhang may mapagkukwentuhan na sila.
Yung red shoe, pwede niyang ikwento yun ah.ดูจากหน้านายแล้ว มันคงจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ นายคิดอย่างนั้นเหรอ Oo. Yung ang tagal-tagal mong binuo tapos may nawawalang piraso, di ba?มองเขาอยู่นั่นน่ะรู้สึกอะไรเจ็บเหรอ Parang may senyales na pinakita dun sa part number ano, no? Parang may senyales na pinakita dun sa ano, dun sa scene ng nawawalang, yung last puzzle piece na nawawala, 'di ba? Oo, pansin ko yun eh kasi parang may something doon. Oo, parang may something doon na hindi natin siguro magugustuhan. Pero hindi. Hindi sa ganung paraan yun. Pero alam niyo yun, nung tinanong all about do we have, dun sa quote na do we have stories or interactions, ang dami eh. Actually, among the rest, siguro, siya yung latest eh. 'Di ba? Before sila magkasama ni Payo sa isang bahay, o dyan sa villa na yun sa Chiang Rai, meron na silang mga interactions talaga, 'di ba? Meron na silang kwento, meron na silang interaction na nangyari na before. 'Di ba? Talagang yung aksidente na 3 years in the past, yun talaga yung naging simula nun eh. From those episodes like episode number 14 maybe, or simula episode number 14, 3 months after pala to, so 3 months later pala to. Yeah, so baka nasabi ko kanina 3 years, pasensya na. Oo. So 3 months pala. Yes, oo. And yun na nga, doon na nag-start ng episode number 14, part number 4, yung tinatawag nga na memory fading. So by the way, Highway, ipagpatuloy na lang natin mga kaibigan ang pagpapatuloy ng ating reaction sa video na ito. Tara na. In 3, 2, and 1, let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ At gumagano na naman ang kabayo. No way.
โนไว้ ใครอ่ะ คุณคิม ผมเองครับ พี่พายุ มาทำอะไรมืดๆอะครับ เออ พอดีผมได้ยินเจ้าสโนไวท์มันร้องนะครับ เลยรีบลงมาดู กลัวว่าจะมีพวกงูเหลือมแอบรอบเข้ามาในคอกนะครับวันก่อนผมเห็นพวกมันไวๆในป่าแถบโน้นนะครับ แล้วพี่เจอไหมอะครับ ไม่มีนะครับ ผมดูรอบๆแล้ว ครับ พวกเรารีบกลับขึ้นบ้านกันเถอะนะครับ อยู่แถวนี้ดึกๆมันอันตรายครับคุณคิม ไปครับคุณหนู ครับ ไปครับคุณหนู อาหารเช้าพร้อมแล้วจ้าหนุ่ม Wow, ganda buffet ang morning ha. Buffet ang morning. ใครได้เป็นแฟนเนี่ยรักตายเลย ๆ เห็นอย่างเงี้ยใบบัวก็เลือกเหมือนกันนะพี่โทนี่ Oh. คือจริงๆใบบัวไม่ได้เป็นคนทำหรอกค่ะ พี่พายุเป็นคนท อ๋อ งั้นเปลี่ยนใหม่ ใครได้ยูเป็นแฟนเนี่ยรักตายเลยเนาะ โอ้ อาหารหลักร้อย วิวหลักล้านที่แท้ทรูอ่ะ สวยเหลือเกินครับ แล้วนี่คิมไปไหนล่ะครับ ไม่มาทานด้วยกันเหรอ เขาเป็นเจ้าของบ้านนะ แล้วอีกอย่าง มันก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครอยู่แล้วป่ะ เช้าอย่างนี้ น่าจะอยู่ที่สนามขี่ม้าฝั่งโน้นนะ โอ้พี่โทนี่โคตรสวยเลยพี่โทนี่ Oo nga, ang ganda แต่ ng เราไม่ได้ลง morning. รูปลืมไปเลยว่ะพวกเราไม่มีมือถือกันนี่ว่า ำไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วก็ เก็บความงามไว้ในใจก็ได้นี่ อ๋อแบบแหมพูดสวยคมแบบเนี้ย รักตายนะ Uy. พอเลยพี่โทนี่ การ ตอดเก่งเลยนะพี่โทนี่ตอดเป็นปลาเลย โอ้ยไอโอ พี่ยังด้วยไม่ใช่ปลา พอมานั่งกินเลยมาไม่ได้นะกูกาแฟกูเยอะเซ่เปิดทางให้กูบ้างแหม ไข่น่ากินเอาอะไรเพิ่มบอกได้นะ เฮ้ยท็อตวอล์กโฮสวัสดีคิม มีอะไรที่นายทำไม่ได้บ้างเนี่ย ทั้งเรื่องการเรียนดนตรีแล้วก็กีฬา การจำมั้ง นี่เกิดมาฉันไม่เคยจับม้าเลยอะผิวมันสักๆไหม ไม่ต้องกลัวหรอก ลองดูสิ มันชื่ออะไรเหรอ มันชื่อสโนไวท์ ทำไมถึงชื่อนี้อะ เพราะมันชอบกินแอปเปิ้ลอะลองจับมันดูสิ ถ้าอยากสร้างความคุ้นเคยกันเนี่ย ก็ต้องสัมผัสมันก่อน จะได้เกิดความไว้ใจกัน ลองดู
Alam nyo guys, bagay hayop kasi, kailangan dyan talaga tiwala eh. ยุ่ No? งจัง รู้สึก ยังไง ปลอดภัย ที่มันรับรู้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ถ้ามันยอมให้เราจับแล้วอะเราขอลองขี่มันหน่อยได้ไหม ได้สิ มาเลย โผล่เข้ามาเลย ค่อยๆนะ Wow, ang smooth. Okay Ang na? smooth ng ano niya, pagsakay niya dun, no? Di ba? It will make you feel safe talaga eh. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้สึกเสมอว่าเรานั้นเคยเจอกันเตือนตัวเองในใจอย่าไปคิดกันเลยกันแต่ไม่รู้เหตุใดฉันหยุดนึกถึงเธอไม่ไหวความเป็นจริงเป็นเหมือนกำแพงไม่อาจข้ามไปความในใจไม่เคยจะไปถึงเธอ มองเขาอยู่นั่นน่ะรู้สึกแหละ เจ็บเหรอ ไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอที่เห็นไม่แค่อะไรที่จริงอยาก แล้วมึงอะ ให้เธอใกล้ รู้สึกยังไง อาจมองว่าฉันไม่มีหัวใจจะรู้ไหมว่า เอาจริงปะ เออ เฉยๆอะ เพราะว่า มันก็เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่วันแรก Okay. ๆ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด หรอ แล้วมึงอะรู้สึกยังไง Ay, may kissing scene naman sila ngayon. Ay, muntik na. เดี๋ยวกูขึ้นข้างบนก่อนนะ คือเมื่อกี้เหมือนกูได้ยินเสียงไอโอเรียกอะ กูยังไม่ยิน Wala เสียงใครเรียกมึง natawag เลย ah. มึงหูไม่ดีอะดิงั้นกูไปก่อนนะ Pero wala natawag sa'yo. Paano yun? Ay, maano tanga lang? มีคนปล่อยหุ้น2 ล้านหุ้น รีบช้อนมาให้หมด ราคามันสูงกว่ามูลค่าไปมากเลยนะคะกลัวว่าด็อกเตอร์จะซื้อของแพง ฉันบอกว่าให้ช้อนมา Nako, still on the เงิน stocks ในพอร์ต problem ด็อ ah. กเตอร์ก็หมดแล้วด้วยค่ะ งั้นรอเดี๋ยว ค่ะท่านประธาน เข้ามาในห้องฉันเดี๋ยวนี้ เงิน OD 500 ล้านบาทของฉันเข้าบัญชีหรือยัง เพิ่งโอนเข้ามาค่ะ โอนเข้าพอร์ตฉันเลยด่วน ค่ะท่านประธาน อีก5 นาทีเงินจะเข้าพอร์ต ช้อนให้หมด มีเท่าไหร่เอาให้หมดนะ ตั้งรับรอเลย ได้ค่ะ
Hindi kaya naman ito'y mabankrupt nang wala sa oras. ใจเย็นๆนะครับด็อกเตอร์ Sino? Case นี้เราใช้เวลา Sino siya? 3 เดือนแล้วนะข้อสรุปที่เราได้อะไม่เสียเวลาจริง ใช่ครับผู้กำกับ คดีนี้เนี่ยเราโชคดีหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องศพผู้ตายที่ยังไม่มีการทำพิธีทางศาสนาทั้ง3 ศพ แผนการแนบเนียนมากครับสำหรับศพผู้ตายนักบิน ถ้าเราสาวไปไม่ถึงตัวผู้ช่วยนักบินเนี่ยงานนี้เราคงมืดแปดด้าน เรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจ Kasi buhay pa nga yung มันทำให้ umastang คนเราเป็นปีศาจ co-pilot ไม่ eh. ได้ไม่ยากเลย ผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยให้เราเกือบที่จะปิดคดีนี้ได้แล้ว ยินดีครับ คนทำผิดต้องชดใช้ในสิ่งที่ท สั่งให้หน่วยสืบของเราติดตามผู้ต้องสงสัยทันทีนะและขยายผลการจับกุมให้เร็วที่สุด ก่อนที่ผู้ต้องสงสัยจะทำอะไรไปมากกว่านี้ รับทราบครับ Mag-i-issue na ng warrant of arrest.ซันว่าคิมมันจะจำได้ระหว่างซันกับมันได้ไหม แล้วถ้าคิมมันจำซันไม่ได้ตลอดไปอ่ะซันจะลืมคิมไหม Pero yun na nga, no, magandang development when it comes to this crime. Pero ang tanong, sino yung doktor na masyadong bumibili? 'Di ba? Alam mo yun, yung parang nagba-buy and sell alongside with his, let's say, no, na siyang competitor ngayon ni, 'di ba? Na masyadong competitor, 'di ba? Masyadong competitive na lang. 'Di ba? By the way, highway guys, nako ito na nga dahil mukhang may warrant of arrest nang ihahain at any moment at ang gagawing pagsunod sa mga kriminal. Atin na yan kaagad-agad susubaybayan ng iba pang mga kaganapan ngayon na kaagad-agad. In 3, 2, and 1, let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ โอ้มา ขอบใจในมากเลยนะ มันพิเศษมากๆเลยอ่ะ ขอบใจเจ้าสโนไวท์นู่นไม่ต้องขอบใจฉัน ขอบใจมากๆเลยนะเจ้าสโนไวท์ นะฉันช่วย โอ้โห เป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ Talagang nasa harap ng ha? ไปไหนมาจ๊ะพ่อหนุ่ม Ng จะลองขี่ chimney, ม้ามา oh. นะ ไม่อยากรู้อะเนี่ยว่าซันอะขี่ม้าเป็นด้วย
แล้วคิมเป็นไงบ้างอะ ก็เหมือนเดิม นิ่งๆอื่นซันว่าคิมมันจะจำเรื่องระหว่างซันกับมันได้ไหม ๆไม่รู้ว่ามันก็พูดยากก็คงต้องปล่อยมันเป็นไป แล้วถ้าคิมมันจำซันไว้ได้ตลอดไปอ่ะซันจะทำยังไง เรายังไม่เคยคิดอะ ฉันถามหน่อยถ้าคิมมันจำซันไม่ได้จริงๆอ่ะซันจะลืมคิมไหม การที่เราพยายามจะลืมเนี่ยมันเจ็บไหมนะ ไม่รู้ดิแต่ว่าถ้าเป็นเรานะเราลืมคนอย่างซันไม่ลงหรอก หรอ ขอบใจมากนะ Baybuan talaga oh. เดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไอ้คิมหันเนี่ยอยู่ที่ไหน ว่าไงนะ มีคนใช้โทรศัพท์ไอ้คิมหันเนี่ยโทรเข้ากรุงเทพครับนาย Ay, ผมเช็คใน galing ระบ mo บแล้ว naman. ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันหลบซ่อนตัวอยู่ในเซฟเฮาส์ครับนายชื่อชาโต้วิลล่าเชียงรายครับ Naku, patay ka. มันฉลาดกว่าที่ฉันคิด อยู่แค่ปลายจมูกฉันนี่เองไม่น่าฉันถึงหามันไม่เจอ ดี แกกับพวกรออยู่ที่นั่นเลย ได้ครับนาย เด็กคิมหัน ต่อให้แกมีปีกฉันก็จะเด็ดปีกแกออกเลยค่ะ ค่ะท่านประธาน ยกเลิกการประชุมกรรมการบริษัทพรุ่งนี้ แล้วจองเครื่องบินส่วนตัวให้ฉันด่วน ฉันจะเดินทางพรุ่งนี้เช้า Naku naman. มองหากูอยู่เหรอ Ay, assuming. O sabi na eh. มองหาคิม กูเจ็บ พอใจมึงยัง Ano daw? กูมองหาคิม กูเจ็บ พอใจมึงยัง Nasaktan na husto ah. ยัง มึงกับกูไม่เคยมาเที่ยวกันแบบนี้นานแล้วเนาะ แล้วไงอ่ะ กูก็คิดว่ามันโอเคดีไง แล้วมึงล่ะคิดว่าไง Ano sabi ulit? Sorry. How do you feel? Oh. มึงพูดเองแบบนี้ก็ได้เหรอวะ แล้วมึงอ่ะยิ้มอะไร เปล่า กูไม่ได้ยิ้ม Nangingiti กู ka จะเอา eh. น้ำเพิ่ม Pinigilan mo lang eh. เอามึงอ่ะได้ปะ Pukang kita เชี่ย eh. ทะลึ่งกูพูดสั้น กูหมายถึงเอาน้ำแบบมึงได้หรือเปล่า คุณตีน Talaga naman to si Tony. Si Tony at saka si Baybua. Meanwhile. เล่นเชี่ยอะไรมึงเนี่ย กูไม่ได้เล่น เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าแม่งก็เอากูไปพูดอีก มึงก็แคร์แต่คนอื่นอ่ะทำไมมึงไม่แคร์กู เหมือนที่มึงแคร์คนอื่นบ้างวะ
พอเหอะเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวคิมมันมาเห็นเหรอ มึงคิดว่ากูเจ็บเหรอ ว้าว Double P เมื่อกี้กูเฉยๆว่ะ เว้ย ก็โอเคนะ น่า มึงพูดอีกดิ อุ้ย มึงพูดอีก กูก็จะจูบมึงอีก อุ้ย จูบมึง Charot lang. ทำอะไรกูไม่ได้หรอก Tas magulat ka, may something na pala, no? แล้วไง มึงได้แค่นี้เหรอ ถ้ามึงอยากให้กูมองอ่ะ มึงก็ต้องกล้าๆหน่อยเว้ย คนอย่างมึงอ่ะมันก็ได้แค่เนี้ยแหละ กูถึง Oh, shoot. O, diba? Hahalik. Nanlaki yung mata niya.มึงอยากให้กูเจ็บ กูก็เจ็บแล้วไง Tapos syempre ako, hindi ko alam kung anong parte ng bahay yan, kung gilid. Ayan. Alam mo kung bibilangin ko, parang nakatatlong halik na ata to, pero ito yung isang hindi naman tatlo. Parang ito na yung pang-apat na halik na successful siguro. Oo. Na hindi ko alam, ha? Ay! Oh. Buti na lang wala akong salad. To say that in front of my salad, okay? Pero yung salad ko kasi nakain ko kanina eh. Right before this recording. Oh shoot! Oh shoot! Oh shoot! At after ng mga ilang halik, after ng mga ilang halik, successful yung mga halikan eh. Pero syempre, di ba, parang
Kasi 'di ba si Petch tsaka si Paidi naman, nasaktan na rin naman kasi, 'di ba? So, alam mo 'yun, parang yun yung painful memory dito eh. Yun yung painful memory dito. Turned at mabuti na lang din talaga at nag-change, 'di ba? Nag-change na lang din talaga siya ng kusa eh. Kung hindi na lang talaga dahil sa desire talaga ni Pai at saka ni Petch na grabe yung mga kissing scene talaga dito. Oo, kung merong counter dito, baka naka-4 ata sa counter natin, no? Or 5. Oo, parang 4 to 5 kiss. Ano yun yung kiss counter na nangyari kanina, no? Pero yun na nga, natunto na nga ng mga masasamang loob, 'di ba? Grabe. Oo. Natunto ng mga masasamang ugali at ng masasamang loob ang kinaroroonan ni Kim Han. Ngunit ang tanong, paano kaya ito, dahil may nakahain ng warrant of arrest anytime para mahuli kung sino nga ba itong mga suspect at syempre, sino ang mastermind. Kaya ipagpatuloy na natin ang kaganapan sa episode na ito in 3, 2, and 1. Let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ ขอบคุณครับพี่ประยุไม่สนุกกับชนเปล่าครับผมแค่ยืนคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอ่ะโอเคพี่ประยุเดี๋ยวผมขอโทษเรื่องอะไรอ่ะคืนนั้นที่ทะเลผมรู้ว่าพี่เห็นผมกับพี่เลนมันเป็นสิทธิ์ของนายใจของนายฉันไม่อยากเข้าไปก้าวไก่หรอกพี่เก่งนะครับผมนับถือพี่จริงๆถ้าพี่ถามผมว่าผมยังคิดถึงพี่เลนไหมผมตอบแบบไม่โกหกเลยทุกวันยิ่งวันนี้ยิ่งคิดถึงพี่ว่าเวลาได้ช่วยอะไรเราไหมเวลามันก็เป็นแค่นาฬิกามันไม่เกี่ยวอะไรกับใจเราหรอก True. Time is just the thing that you're waiting. 'Di ba? สักวันหนึ่งนายจะได้เจอคนที่ใช่คนที่เป็นของนายจริงๆคนที่จะทำให้นายภูมิใจที่จะบอกคนอื่นว่านี่คือคนรักแล้วพี่ล่ะภูมิใจจะบอกคนอื่นบ้างไหมว่าเขาคือคนรักอ่ะAno daw? Ang ganda na. Are you proud to tell everyone? Okay. ว่าเขาคือคนรักอ่ะ Are you proud to tell everyone that he's the one? Yeah.
Only time can tell everyone. Oh my gosh! Bumalik siya dun sa time na yun. Ay, parang walang nangyari. Yung dalawang to parang walang nangyari. And that's how you should end the story for this episode. Ang galing ng closer natin, ha. Ang galing ng ending natin dito sa episode na ito, no. And again, as what I've said, this is how you end. 'Di ba?อาจจะฟังดูไม่สุภาพนะแต่เราอยากให้ทุกคนออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดยิ่งวันพรุ่งนี้เลยยิ่งดีนี่คงเป็นการแทนคำขอบคุณจากพรของเราสินะ And as what I've said when it comes to Pi and Petch, parang walang nangyari, ha? 'Di ba yung biglang alam mo 'yun? Yung biglang 'di ba? Yung parang may nangyari kanina eh. Yung may nangyari kanina tapos nung nakita natin din sa camera, din sa scene na 'yon, parang wala nangyari. Parang sinasabi lang din talagang proving point na talagang walang nangyari. Hindi naman. May nangyari talaga eh. Oo, parang ano lang talaga. Pero hintayin natin yung side story nito. Kasi talagang alam mo yon, he mentioned, si Shun, minention niya yung all about sa time eh. Lahat naman talaga tayo pala. Ito ha, from one realization lang sa akin din, no. Talagang minsan ng oras lang ang nakakapagsabi sa atin ng oras. Yung time lang nakakapagsabi sa atin ng oras na or ng panahon, 'di ba? Kasi time also requires in Tagalog na panahon eh. 'Di ba? And sabi nga, if this was the right time for you, it will be your right time to grab the opportunity. 'Di ba? Regarding that person who you love, 'di ba? And to the person who really is in your heart. Ganun kasi yun eh. Hindi yan dapat dalas-dalasan eh. 'Di ba? And that's how time is always telling you na kailangan hindi ka magmadali. Side story.
นี่แกทำอะไร แกทำอะไรลงไป ผมขอโทษครับพ่อ ผมใจร้อนไป เรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมไม่คุยกันก่อนนะพายุ ผมเห็นว่าคนพวกนั้นเป็นเพื่อนของคุณหนูรอง แล้วผมก็แค่อยากช่วยรักษาคุณหนูรอง เพราะตอนนี้มันไม่มีวิธีอื่นแล้วครับพ่อ เราต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะ แกต้องรอบคอบ จะทำอะไรโดยไม่ปรึกษาพ่อก่อนไม่ได้เด็ดขาด เพราะนี่คือความเป็นความตายของคุณหนูรอง ผมขอโทษครับ เก็บโทรศัพท์ของทุกคน แล้วถอดซิมออกให้หมด ตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น ห้ามติดต่อใครเด็ดขาด เพราะที่นั่นคือเซฟเฮาส์ ครับ ผมขอโทษนะครับพ่อ O, di ba? Yun eh. Kaya nga greenab lahat ng di ba? Parang kinuha nga lahat ng mga SIM cards dahil nga doon. And kung maalala nga natin, yun yung part 1 eh. Yun yung part 1 ng story eh. Na alam mo yun na parang ito hindi parang binasag yung promise. Kaya ang ending natuntun na ng mga Phaeton, tama ba? O parang natuntun na ng kung sino man itong alam mo yun, natuntun na eh. So hindi natin alam kung ano yung susunod na mga mangyayari sa kwentong ito at kung ano pa yung mga susunod pang mga mangyayari. Abangan natin yan sa mga susunod na mga happenings. Maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. And let's see each other around sa penultimate. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and bye!